อยู่ให้เขารักจากให้เขาอาลัยตายให้เขาคิดถึงไม่ว่าใครก็อยากเกิดมาเป็นคนที่มหาชนรุมรักในโลกนี้ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้เราอยากชนะใครต่อใครไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือความเด่นดังแต่ทว่าชัยชนะแบบนี้มันไม่ยั่งยืน เพราะชัยชนะที่ยั่งยืนเกิดจากการชนะใจคนเท่านั้น แต่การจะชนะใจคนได้ต้องชนะใจตัวเองได้ก่อน เราต้องชนะความโกรธ ความหงุดหงิด ความเบื่อหน่าย ความไม่สบอารมณ์ เราต้องไม่แสดงพฤติกรรมด้านลบออกมาทำร้ายจิตใจใคร ถึงจะอยู่กับคนรอบตัวได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ ยิ่งเราทำให้ชีวิตใครต่อใครรอบตัวดีมากขึ้นเท่าไรชีวิตเราก็จะยิ่งง่ายดายและมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นทักษะการสร้างความสุขให้กับคนรอบตัวถ้าคุณรู้จักใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพต่อให้เพื่อนร่วมงานขี้บ่นต่อให้น้องสาวจอมเครียดหรือแม้แต่อาจารย์สุดเฮี้ยบที่มหาวิทยาลัยก็จะมีพฤติกรรมต่อต้านหรือหงุดหงิดกับคุณน้อยลง เพราะว่าคุณรู้วิธีรับมือกับพวกเขาในแต่ละวันเราทุกคนต้องติดต่อเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายและในกลุ่มคนเหล่านั้นจะมีทั้งคนที่เราอยากเกี่ยวข้องและไม่อยากเกี่ยวข้องด้วยผู้คนร้อยพ่อพันแม่เหล่านี้ล้วนช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายและง่ายขึ้นได้ทั้งสิ้นถ้าเราสามารถปฏิบัติต่อพวกเขาได้เหมือนกันทุกคน ผู้คนหลากหลายทั้งหมดนี้มีชีวิตที่แตกต่างกัน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องทำอะไรขนาดไหนถึงจะชนะใจพวกเขาได้ทั้งหมด โลกเรามีคนนิสัยแย่ๆหลอกลวงปลิ้นปล้อนอยู่มากมาย แต่บางทีคนพวกนี้อาจเจอเรื่องหนักๆมามาก หรือมีชีวิตที่ทนทุกข์แสนสาหัส หรือบางคนก็อาจไม่มีเหตุผลอะไรให้แก้ตัวเลยก็ได้ แต่ถึงอย่างไร ถ้าเรารู้วิธีที่ดีที่สุดในการรับมือพวกเขา เราจะได้ประโยชน์มากกว่ากฎต่างๆในหนังสือเล่มนี้ คือวิถีชีวิตของผู้ชนะในสังเวียนชีวิตอย่างแท้จริง และเคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้ จะทำให้คุณเป็นคนที่มหาชนรุมรักได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า The Rule of People คลองใจคนได้ง่ายนิดเดียวเขียนโดยริชาร์ดเทมพลาถ้าคุณอยากชนะใจผู้คนอยากให้เกิดผลดีทั้งกับพวกเขาและตัวคุณเองอยากช่วยเหลืออีกฝ่ายตามกำลังที่ทำได้คุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่พวกเขาไม่ชอบ ต่อให้คุณมีความรู้แบบงูๆปลาๆว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนเรามีพฤติกรรมแบบต่างๆขึ้นมาได้ก็หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ทำให้พวกเขาหยิบยื่นในสิ่งที่คุณต้องการมาให้ได้และก็มีสิทธิ์ช่วยเหลือพวกเขาได้ไปพร้อมกันกฎต่างๆในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ซับซ้อนหรือยากเกินความเข้าใจเมื่อคุณเรียนรู้และเข้าใจหลักการเหล่านี้ คุณก็จะรู้วิธีในการโน้มน้าวจิตใจพวกเขาให้เปลี่ยนพฤติกรรมได้กฎข้อที่1เข้าใจคำว่าช่วยเหลือเราทุกคนล้วนมีเรื่องราวแต่หนหลังที่ไขปริศนาได้ว่าเพราะเหตุใดเราจึงมีพฤติกรรมอย่างที่เห็นกันอยู่แม้จะพิสูจน์ความถูกต้องไม่ได้เสมอไปทุกครั้งแต่อย่างน้อยก็บอกถึงสาเหตุและพฤติกรรมได้ถึงแม้จะไม่รู้ถึงสาเหตุและปมปัญหาลึกๆก็ตาม แต่เชื่อเถอะว่าคนที่เขาสังเกตจริงๆก็สามารถตีประเด็นแตกได้แน่นอนมนุษย์ทุกคนในโลกล้วนเติบโตมาจากประสบการณ์ที่หล่อหลอมมาและมันคือความจริงที่ต้องยอมรับดังนั้นเวลาที่เพื่อนร่วมงานตะคอกใส่หน้าคุณหรือเพื่อนๆทำให้คุณผิดหวังหรือพ่อแม่ลืมวันเกิดของคุณก็ขอให้ระลึกไว้เถอะว่ามันเกิดจากเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเสมอ แม้จะเป็นเหตุผลที่ไร้สาระ แต่นั่นมันก็คือเหตุผล เมื่อเข้าใจเหตุผลแล้วก็จะได้รับมือกับคนที่มีพฤติกรรมเชิงลบได้ง่ายขึ้น
ต่อให้คุณเปลี่ยนการกระทำของเขาไม่ได้แต่อย่างน้อยก็พอทำใจได้หากรู้เหตุผลเบื้องหลังคุณจะไม่แปลกใจกับท่าทีของอีกฝ่ายและคุณก็จะไม่แสดงอาการต่อต้านเมื่อคุณไม่แสดงอาการต่อต้านอีกฝ่ายก็จะไม่ตั้งป้องกันตัวและไม่แข็งกร้าวเท่าเดิมไม่ว่าจะเป็นความโมโหความร้อนใจ หรือพฤติกรรมเชิงลบต่างๆที่อีกฝ่ายแสดงออกมากฎข้อนี้จะช่วยให้คุณรับมือกับมันได้กฎข้อที่2ปฏิกิริยาท่าทางของคนอื่นขึ้นอยู่กับกิริยาท่าทางของคุณมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมที่ไม่ได้เดินโดดเดี่ยวเราจึงต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน บ่อยครั้งที่เราพบว่าสิ่งที่เราสื่อสารออกไปไม่ได้รับการตอบสนองสมดังใจ เวลาที่คุณคุยกับใครแล้วอีกฝ่ายทำเป็นหูทวนลม คุณจะรู้สึกโกรธ รู้สึกว่าถูกดูหมิ่นดูแคลน หรือรู้สึกคับอกคับใจ แต่คุณเคยหยุดคิดหรือไม่ว่า คุณไปทำอะไรที่มันกระทบความรู้สึกของอีกฝ่ายบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณอยากปลูกไมตรีกับใครให้งอกงาม คุณก็จำเป็นต้องมองตัวเองให้ออกว่าคุณกำลังใช้ท่าทีแบบไหน ถ้าคุณมีกิริยาท่าทีเหมือนคนกำลังจะหาเรื่องคุณก็จะมีเรื่อง ถ้าคุณทำท่าทางงอๆเป็นหมู่สนามคนอื่นก็จะเอาเปรียบคุณ แต่ถ้าคุณแสดงความมั่นอกมั่นใจคนอื่นก็จะเชื่อว่าคุณชำนาญงานนั้นๆกฎข้อนี้เหมือนจะรู้ๆกันอยู่แต่ยังมีคนอีกมากที่ไม่เข้าใจกฎนี้เลย บางครั้งท่าทีที่คุณแสดงออกอาจเกิดจากการพลั้งเผลอโดยไม่รู้ตัวดังนั้นถ้าคุณเห็นว่าการสนทนาไม่ราบรื่นก็ลองตรวจสอบตัวเองก่อนว่าคุณแสดงท่าทีอะไรออกไปถ้าคุณอยากให้การเจรจาสำเร็จผลตามเป้าหมายก็จงนำกฎข้อนี้ไปลองใช้ดูกฎข้อที่3เราทุกคนต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ความภูมิใจในตัวเองต่ำนั้นอยู่เบื้องหลังความทุกข์ทรมานใจนับไม่ถ้วนความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าจึงจำเป็นต้องมีอยู่ประจำใจของทุกคนยังมีคนอีกมากที่มองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองโดยเฉพาะคนที่ถูกสั่งสอนมาให้กังขาในคุณค่าของตัวเองจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ดังนั้นจึงต้องมีคนช่วยบอกกล่าวให้เขามั่นใจในคุณค่าของตัวเองได้อย่างแท้จริง ถ้าคุณต้องการให้ใครรู้สึกดีกับตัวเขาเองก็จงบอกให้เขาคนนั้นรู้ตัวว่าเขามีน้ำใจมีประโยชน์ต่อผู้อื่นและมีคุณค่าการบอกกับเขาว่าขอบคุณมากนะไม่รู้ว่าคุณทำงานเร็วขนาดนั้นได้อย่างไรแต่มันช่วยให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยทีเดียวยิ่งคุณพูดถึงเรื่องที่เขาทำได้แบบเฉพาะเจาะจงมากเท่าไหร่คำพูดของคุณ ก็ยิ่งจริงใจและน่าเชื่อถือมากขึ้นเท่านั้น การพูดให้อีกฝ่ายเห็นคุณค่าในตัวเองจะช่วยให้เขาเต็มใจร่วมมือกับคุณมากกว่าเดิมกฎข้อที่4คนที่โกรธคือคนที่กำลังเศร้าสลดใจ ปกติคนเรานานๆครั้งถึงจะโกรธกันสักวูบ แต่กับบางคนไม่เป็นเช่นนั้น เหมือนโชคชะตากำหนดให้ใช้ชีวิตเพื่อความโกรธอย่างเดียวราวกับว่าเส้นความโกรธอยู่ตื้นมาก จี้จุดนิดเดียวก็ระเบิดอารมณ์โกรธออกมาได้แล้ว ลองนึกดูว่าในยามโกรธคุณรู้สึกอย่างไร ไม่มากก็น้อยคุณต้องรู้สึกพาลหรือเกเรมากขึ้น อารมณ์โกรธไม่ใช่อารมณ์การยอมแพ้ เพราะคุณสามารถใช้มันเป็นแรงผลักดันเชิงบวกได้ ทั้งยังเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจคนขี้โมโหอีกด้วย คนขี้โมโห จะใช้อารมณ์กลาดเกลี้ยวมากลบเกลื่อนความรู้สึกอ่อนแอและอับจนหนทางที่พวกเขาไม่อยากรู้สึกเอาไว้ความโกรธจึงเป็นอารมณ์ฉากหน้าที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังมีพลังควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้รู้แบบนี้แล้วอย่าไปว่าพวกเขาเลยเพราะที่จริงแล้วทุกคนก็เป็นแบบนั้นอยู่ที่ว่านานๆจะโกรธทีหรือโกรธจนเป็นกิจวัตร ถ้าใครมีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักที่ขี้โมโหจนเกินเยียวยาขอให้คุณเข้าใจว่ารากเหง้าของปัญหาอาจเกิดขึ้นมานานแสนนานแล้วความรู้ความเข้าใจว่าคนเหล่านี้มีความโศกเศร้าหดหู่สิงสู่ในจิตใจ
จะช่วยให้คุณอยู่ร่วมกับพวกเขาได้ง่ายขึ้นแม้คนที่มีนิสัยขี้โมโหจะดูไม่น่ารักน่าเห็นใจเท่าไหรแต่ก็ยังสมควรได้รับความเห็นใจจากคุณกฎข้อที่5ลูกจะทำอย่างที่คุณทำถ้าคุณคาดหวังให้ลูกๆทำตัวแบบไหนคุณต้องทำแบบนั้นให้พวกเขาเห็นเป็นแบบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อย การพูดจาที่สุภาพมีหางเสียง การกินผัก การงดใช้โทรศัพท์ตอนกินข้าว คุณต้องเลือกว่าจะทำตัวเป็นแบบอย่างให้ลูกๆ หรือจะทนอยู่กับลูกๆที่นิสัยไม่ได้เรื่องเหมือนคุณ ความยากของกฎข้อนี้คือ คุณต้องหาข้อบกพร่องของตัวเองให้เจอแล้วควบคุมมันให้ได้ คุณคาดหวังให้ลูกๆของคุณเป็นแบบไหน คุณก็แค่ทำให้ลูกๆเห็นเป็นแบบอย่างแค่นั้นเอง กฎข้อที่6โลกนี้เต็มไปด้วยคนดื้อคุณจึงต้องอ่านนิสัยคนรอบตัวให้ออกว่าคนไหนเป็นพวกดื้อเงียบนิสัยคนพวกนี้จะเป็นแบบยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุถ้าคุณสั่งให้ทำอะไรเขาก็จะทำตรงข้ามกับที่คุณสั่งถ้าคุณมีลูกน้องเป็นคนแบบนี้เขาก็อาจแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดื้อตาใสใส่เกียร์ว่าง หรือจงใจละเมิดคำสั่งแล้วทำตามวิธีของตัวเอง ถ้าคุณมีลูก มีคู่ครอง หรือมีเพื่อนเป็นคนดื้อเงียบ ก็จะเป็นสาเหตุให้คุณต้องเอดโตรเสียงดังได้ง่ายๆ วิธีที่จะจัดการคนดื้อเงียบให้อยู่หมัดคือสั่งการโดยแนะวิธีปฏิบัติเท่าที่จำเป็น ถ้าจะให้ดีจงแสดงเจตนาให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณไม่ได้พยายามควบคุมหรือบงการชีวิตของพวกเขา จงตั้งข้อกำหนดต่างๆเท่าที่เห็นควร แล้วปล่อยให้คนดื้อเงียบทำไปตามแนวทางของเขาเอง กฎของการอยู่ร่วมกับคนหัวดื้อก็คือยิ่งคุณมีเรื่องให้เขาต่อต้านน้อยลงเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งหัวดื้อกับคุณน้อยลงเท่านั้น ที่สำคัญคือคุณจะซื้อใจพวกเขาได้ เพราะคุณอนุญาตให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ กฎข้อที่7สวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อน การช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก คนเรามักขอความช่วยเหลือจากคนหัวอกเดียวกัน แถมคนที่ช่วยก็มักมีความสุขที่ได้เล่าบทเรียนชีวิตที่คิดว่าจะช่วยแก้สถานการณ์ได้ จริงอยู่ที่หลายครั้งอาจแก้ได้ แต่คุณต้องรู้จักปกป้องตัวเองก่อน เพราะถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ คุณก็จะช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นไม่ได้เลย สิ่งสำคัญในการช่วยเหลือคนอื่นก็คือ แม้จะใกล้ชิดกันเพียงใด ก็ต้องมีเส้นกั้นเขตแดนว่าอยู่ตรงไหน เพื่อจะได้ไม่เกิดผลร้ายตามมา ก่อนจะช่วยเหลือใคร ตัวคุณเองต้องมั่นใจเต็มร้อยว่าอยู่ในภาวะเข้มแข็ง พร้อมรับผลที่จะตามมาได้ตลอดชีวิตของคุณ ถ้าพิจารณาแล้วไม่ไหว คุณอาจจำเป็นต้องขอโทษอีกฝ่ายแล้วอธิบายให้เขาเข้าใจว่าที่ช่วยเขาตอนนี้ไม่ได้เพราะมันหนักหนาสาหัสเกินไปสำหรับคุณ หรือถ้ารับฟังปัญหาแล้วทำให้คุณทุกข์ตามเขาไป ก็ควรเลี่ยงไปให้ความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมอย่างอื่นแทน อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณไม่ต้องคลุกอยู่กับเขานานและคุณเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ได้ ทั้งนี้ถ้ามีเหตุผลให้ชีวิตคุณต้องผูกติดกับใครอย่างแนบแน่น คุณก็ไม่ควรทอดทิ้งอีกฝ่าย แต่ควรหาทางสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองรอดได้ก่อนถึงช่วยคนอื่น หัวใจสำคัญของกฎข้อนี้คือ คุณต้องเห็นความสำคัญของการมีสมรรถภาพทางอารมณ์ของตัวเอง เพื่อจะช่วยใครๆได้อย่างแท้จริง กฎข้อที่8ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากระบายความรู้สึก หลายครั้งที่คุณอยากช่วยเหลือคนรอบข้างให้พวกเขามีความรู้สึกดีขึ้นแต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายไม่ยอมบอกความรู้สึกที่แท้จริง เพราะกลัวคุณจะมองว่าโง่ บ้าเลวไหลไร้สาระ ไม่มีเหตุผลหรือใช้อารมณ์เกินกว่าเหตุ ถ้าคุณอยากช่วยใครสักคนที่กำลังเจ็บปวดกับความรู้สึกของตัวเอง คุณต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณจะไม่ตัดสินความรู้สึกใดๆของพวกเขาว่าดีหรือไม่ดี และบอกให้อีกฝ่ายรู้ไปเลยว่าคุณอยากให้พวกเขาแสดงอารมณ์และความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เพราะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่มีอะไรที่ต้องอาย
เมื่อไรที่อีกฝ่ายรู้ว่าจะไม่ถูกคนพิพากษาพวกเขาจะกล้าพูดอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาการได้ระบายความรู้สึกกับใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสินถือเป็นการแก้ปัญหาในตัวอยู่แล้วแม้จะหาทางออกได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแค่ได้พูดระบายก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกระหว่างที่รับฟังปัญหาอยู่นั้นห้ามแสดงความคิดเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์ใดๆ เพราะมันจะทำให้พวกเขาตีความว่าคุณไม่อนุญาตให้พวกเขาปรับทุกข์และแสดงความรู้สึกใดๆกฎข้อที่9ห้ามให้คำแนะนำใดๆจงอย่าให้คำแนะนำใดๆกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานคนในบ้านหรือใครก็ตามที่คุณรู้จักเป็นการส่วนตัวกับเรื่องราวหรือคำถามที่มีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องทำนองนี้คุณฟังได้ เห็นอกเห็นใจได้สนับสนุนอีกฝ่ายได้แต่ห้ามให้คำแนะนำใดๆแม้อีกฝ่ายจะขอคำแนะนำก็ตามเพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรสามารถแก้ปัญหาให้อีกฝ่ายได้จริงๆเวลาที่มีคนมาขอคำแนะนำคุณตรงๆคุณก็แค่รับฟังคำถามนั้นอย่างมีสติแล้วช่วยให้อีกฝ่ายคิดหาคำตอบที่ถูกต้องได้ด้วยตัวเขาเองช่วยให้เขาแตกยอดความคิดหลายๆแนวทาง และชี้ให้เขาเห็นอย่างกระจ่างว่าตัวเขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าตัดสินใจเลือกใช้วิธีนี้ทำแบบนี้ถึงจะเรียกว่าได้ช่วยเหลือพวกเขาอย่างแท้จริงกฎข้อที่10ให้ความเป็นส่วนตัวการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ให้มีความสุขนั้นคุณจำเป็นต้องมีความสมดุลพอประมาณต้องรู้จักใช้ตรรกะที่อยู่ตรงกลางระหว่างการพูดระบายความรู้สึกออกมา กับไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เราทุกคนควรรู้ว่าการพูดระบายความไม่สบายใจจากปัญหาต่างๆนั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก ยิ่งถ้าเราอยากระบายออกมาก็ไม่ควรเก็บกดไว้ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องพูดมันออกมาเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่น่าอึดอัดใจที่สุดตอนที่เรากำลังตกหล่มทางอารมณ์คือใครต่อใครมักกดดันให้เราพูดระบายออกมา แต่ทว่าบางเรื่องพูดออกไปก็ไม่ทำให้รู้สึกดีขึ้น ลองนึกย้อนถึงตอนที่คุณตกที่นั่งลำบากดูว่าคุณอยากระบายให้ใครต่อใครฟังวันละหลายร้อยรอบหรือคุณไม่อยากพูดมันออกมาที่จริงแล้วมันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางแต่วิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้คือการทำให้พวกเขาได้รับรู้ว่าเราจะไม่ฝืนใจบังคับให้เขาพูด ด้วยการบอกพวกเขาว่าเรายินดีรับฟังถ้าพวกเขาอยากระบายและเราก็ยินดีจะนั่งอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆถ้าพวกเขาไม่อยากพูดอะไรกฎข้อที่11ความจงรักภักดีต้องมีให้กันทั้งสองฝ่ายความจงรักภักดีไม่ใช่ข้าวของเครื่องใช้ที่จะเปิดหรือปิดสวิตช์ได้ทันใจถ้าคุณอยากให้ผู้คนรอบตัวจงรักภักดีกับคุณ คุณต้องสร้างความจงรักภักดีให้เกิดขึ้นวิธีเดียวที่คุณจะสร้างความจงรักภักดีขึ้นมาได้คือคุณต้องมอบความจงรักภักดีให้กับอีกฝ่ายก่อนการจะซื้อใจแต่ละคนนั้นมีความยากง่ายแตกต่างกันเพราะคนเรามีนิสัยที่แตกต่างกันคุณต้องใช้ทุกโอกาสเพื่อแสดงความจริงใจต่อผู้อื่นเช่นอย่าพูดนินทาลับหลังหรือโจษจันข่าวลือของพวกเขาออกโรงปกป้องพวกเขาจากคนนอก ให้การสนับสนุนและความเห็นอกเห็นใจในเวลาที่พวกเขาต้องการห้ามทรยศต่อความไว้เนื้อเชื่อใจให้ความเคารพต่อความคิดเห็นของพวกเขาเสมอใส่ใจชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาแสดงความปลาบปลื้มเมื่อพวกเขาทำอะไรให้คุณอย่าพูดแค่ว่าขอบคุณแต่จงบอกด้วยว่าคุณปลาบปลื้มใจแค่ไหนในสิ่งที่พวกเขาทำให้ถ้าคุณทำแบบนี้กับคนที่คุณอยู่ด้วย หรือคนที่คุณทำงานด้วยได้ครบทุกคนเมื่อไรรอบตัวคุณก็จะมีแต่คนที่จงรักภักดีต่อคุณกฎข้อที่12จดจำรายละเอียดในชีวิตผู้อื่นไม่ว่าใครก็อยากรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญและเป็นคนสำคัญในสายตาของผู้อื่นถ้าคุณเคยเจอคนที่จำชื่อคุณไม่ได้ทั้งที่ควรจะจำได้คุณจะรู้สึกได้เองว่า อีกฝ่ายไม่ให้ความสำคัญไม่สนใจหรือมองว่าคุณไม่มีค่าควรต่อการจดจำแต่ถ้ามีใครจำคุณได้
คุณก็จะรู้สึกตรงกันข้ามกับสิ่งที่บอกมา ดังนั้นจงสนอกสนใจผู้คนที่คุณรู้จักจากใจจริงและพูดคุยกับพวกเขามากขึ้นอีกนิดเพื่อจะได้จดจำรายละเอียดของพวกเขาได้มากขึ้นกฎข้อที่13อย่าสรรเสริญเยินยอใครโดยปราศจากความจริงใจการพูดสรรเสริญยกย่องคนอื่นเป็นวิธีอันทรงคุณค่าต่อการสร้างความจงรักภักดีจงอย่าหยุดพูดคุยยกย่องสรรเสริญคนอื่นด้วยความจริงใจ แม้จะรู้สึกไม่ชอบหรือไม่ถูกใจ คุณก็ต้องมองหาอะไรสักอย่างที่คุณชอบแล้วเอามาชม แค่นี้คุณก็สามารถพูดชมอีกฝ่ายได้อย่างจริงใจแล้วกฎข้อที่14มีอารมณ์ขัน อารมณ์ขันคือกุญแจสำคัญของการเป็นที่ชื่นชอบและได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คน เพราะใครๆก็ชอบคนที่มีอารมณ์ขัน ถ้าคุณมีอารมณ์ขัน คนอื่นจะสนับสนุนคุณได้ง่ายขึ้น การทำให้อีกฝ่ายหัวเราะได้ก็เท่ากับชนะใจเขาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อารมณ์ขันที่จะทำให้คนอื่นชอบคุณมากกว่าอารมณ์ขันประเภทไหนคือการปล่อยมุกตลกล้อเลียนตัวเอง ไม่ว่าใครก็ใช้ตัวเองมาล้อเล่นเป็นมุกตลกได้ไม่ยาก คุณไม่ต้องกุมขมับเพื่อหามุกดีๆมาปล่อยบ่อยๆ แค่คว้าโอกาสในการปล่อยมุกที่ผ่านเข้ามาให้ดีที่สุดก็พอ แต่ถ้าโอกาสที่ว่ายังไม่มีผ่านเข้ามา คุณก็ยังมีความสามารถในการหัวเราะให้กับตัวเอง และการปล่อยให้ใครๆได้หัวเราะไปพร้อมกับคุณ แค่หัวเราะไปพร้อมกับคนอื่นได้ก็ทำให้คนรอบข้างชอบคุณได้กฎข้อที่15ไม่ถือสาหาความ เวลามีใครคุยโวโอ้อวดเสียงดัง พูดจาหยาบคาย พูดเรื่อยเปื่อยไม่รู้จบ หรือกำลังก่อความวุ่นวายใดๆ อาจทำให้คุณรู้สึกรำคาญและหงุดหงิดใจขึ้นมาทันที พฤติกรรมของคนอื่นทำให้เราเกิดปัญญาคลุ่นคิด ถ้าลองคิดดูดีๆ คุณจะพบว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเวลาเจอคนน่ารำคาญคือตัวเราเอง มันเกิดขึ้นเพราะความรู้สึกตอบสนองของเราเอง หากเราเลือกที่จะต่อต้านแล้วสะกดความน่ารำคาญเอาไว้ แล้วเฝ้าหวังว่าพวกเขาจะหยุด จะเลิกราพฤติกรรมที่น่ารำคาญนี้ เรากำลังทำให้ตัวเองจนตรอก เพราะคนพวกนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำให้เรารำคาญ ยิ่งเราต่อต้านและสะกดอารมณ์เอาไว้มากเท่าไหร่มันยิ่งจะทำให้เราหลุดแสดงความไม่พอใจออกมาโดยไม่เจตนามากเท่านั้น แต่ถ้าเราเลือกที่จะยอมรับให้ได้ว่าเราไม่อาจเปลี่ยนนิสัยที่น่ารำคาญของใครได้ เราทำได้เพียงเปลี่ยนตัวเราเอง เพื่อให้เราเปิดใจยอมรับความน่ารำคาญของคนอื่นได้ เมื่อเราเปลี่ยนตัวเองได้ เราก็จะไม่ถือสาหาความใครๆ ความรำคาญก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกต่อไปกฎข้อที่16ยกความดีให้อีกฝ่ายว่าคุณได้ต่อยอดความคิดจากเขากฎข้อนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ใครต่อใครทำงานให้คุณอย่างเต็มอกเต็มใจ ถ้าคุณใช้กฎข้อนี้ได้อย่างสำฤทธิ์ผล ทุกคนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปด้วยกัน การใช้กฎข้อนี้ให้สำเร็จผลทั้งหมดทั้งมวลล้วนขึ้นอยู่กับความดีความชอบทั้งสิ้น เมื่อใดก็ตามที่คุณยกความดีความชอบให้ใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าสาธารณชน อีกฝ่ายจะไม่ปฏิเสธหรอกว่าไม่ใช่ความคิดของเขา ยิ่งในยามที่ตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือไม่ใช่กันแน่ คุณต้องทำให้พวกเขาเชื่ออย่างจริงใจว่าความคิดดังกล่าวเป็นความคิดของพวกเขาเอง คุณสามารถนำคำพูดของอีกฝ่ายมาแปลงสารใหม่เพื่อให้พวกเขาเชื่อว่าเป็นความคิดของพวกเขาที่คุณนำมาต่อยอดจนสำเร็จ คุณต้องใช้กฎนี้ด้วยความสุขุมรอบคอบ เพราะกฎนี้จะใช้ได้ผลดีก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายรู้สึกภาคภูมิใจว่าความคิดดังกล่าวเป็นของตัวเขาเองกฎข้อที่17ห้ามพูดว่าอีกฝ่ายผิดแม้จะผิดจริงก็ตามแม้จะรู้ทั้งรู้แม้จะมั่นใจเต็มประตูว่าอีกฝ่ายผิด100%แต่เราก็ต้องรักษาหน้าของพวกเขาไว้ด้วยการไม่หักหน้าอีกฝ่ายจนดูเหมือนพวกเขาเป็นคนโง่ จะช่วยให้พวกเขาเต็มใจทำงานให้เรา การตั้งหน้าตั้งตาเถียงเพื่อให้อีกฝ่ายยอมจำนน มันจะทำให้พวกเขาคับอกคับใจ เราต้องหาทางทำให้อีกฝ่ายอ่อนข้อให้ ใน
ในแบบที่พวกเขาไม่รู้สึกเสียหน้าการใช้น้ำเสียงประนีประนอมก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะช่วยลดอุณหภูมิความขัดแย้งได้ แล้วยังช่วยกล่อมให้พวกเขาเปลี่ยนจุดยืนได้ง่ายขึ้นอีกด้วยกฎข้อที่18ตำหนิอย่างสร้างสรรค์เราไม่ควรพูดจาตำหนิใครแบบส่งๆโดยไม่ถนอมน้ำใจยิ่งถ้าอยากให้เขาทำงานให้เราการตำหนิยิ่งต้องระมัดระวังไม่ให้อีกฝ่ายเสียกำลังใจข้อควรจำอย่างแรกในกฎข้อนี้คืออย่าตำหนิใครๆถ้าไม่จำเป็นจริงๆ นิสัยชอบตำหนิใครไปทั่วไม่ได้เกิดจากความโชคร้ายที่เจอแต่คนห่วยๆอยู่ตลอดเวลาแต่เป็นเพราะชอบเพ่งโทษจับผิดคนอื่นไปทุกเรื่องจงดูทางลมดีๆก่อนจะเปิดปากตำหนิใครเพราะต่อให้สิ่งนั้นมีประโยชน์แค่ไหนก็อาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะจะพูดก็ได้แม้คุณจะคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าการวิจารณ์ครั้งนี้มีประโยชน์และอยู่ในเวลาที่เหมาะสม ก็ต้องติชมด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจมากที่สุด อย่าทำให้อีกฝ่ายเสียกำลังใจ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทำให้เขารู้สึกแย่ เขาก็จะโกรธคุณและผ่านโกรธคำวิจารณ์ของคุณไปด้วย จากนั้นก็จะไม่ให้ความร่วมมือกับคุณ และไม่นำคำแนะนำติชมของคุณไปปฏิบัติตามกฎพื้นฐานในการเกริ่นนำคำวิจารณ์ก็คือ ก่อนจะติให้ขึ้นต้นด้วยคำชมก่อน แล้วตบท้ายด้วยการชมตอกย้ำเพื่อให้กำลังใจ เทคนิคการชมต้องเจาะจงประเด็นให้เด่นชัดว่าชมเรื่องอะไร ไม่ฉะนั้นชมไปก็เปล่าประโยชน์ วิธีที่ดีที่สุดในการวิจารณ์ใครๆก็คือหยิบยกสิ่งดีๆขึ้นมาพูดชมด้วยท่าทีที่เป็นความรู้สึกจริงๆ แต่ในส่วนที่ไม่ดีก็ให้ติในท่าทางที่เป็นกลางและปราศจากความรู้สึกส่วนตัว คุณต้องวิจารณ์ในแง่บวกให้อีกฝ่ายรู้สึกอุ่นใจและให้คำเสนอแนะที่เขารู้สึกว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งแต่ถ้าคุณรู้ว่าตำหนิไปแล้วอีกฝ่ายก็แก้ไขไม่ได้อยู่ดีก็ไม่ควรตำหนิอะไรทั้งนั้นกฎข้อที่19คนจะฟังคุณพูดหากเป็นเรื่องที่เขาสนใจการที่จะพูดแล้วมีคนฟังต้องเกิดจากคนสองฝั่งร่วมมือกันการที่อีกฝ่ายไม่ยอมฟังคุณ มันต้องมีสาเหตุอะไรสักอย่างซึ่งคุณต้องหาให้เจอ เช่น คำพูดของคุณทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเสียอำนาจ วิจารณ์แรงเกินไป พูดเรื่องแสลงหู หรือพูดให้เสียหน้าต่อคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คุณก็ต้องพยายามปรับวิธีพูดใหม่ เช่น ใช้น้ำเสียงดีขึ้น พูดกันเงียบๆสองคน วางแผนการพูดให้เนื้อหากระชับอีกฝ่ายจะได้เข้าใจง่าย เลือกเวลาพูดให้เหมาะสม แสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่า เพราะอะไรสิ่งที่คุณพูดจึงควรค่าแก่การฟัง ถ้าคุณทำให้อีกฝ่ายอยู่ข้างคุณได้ยังไงเขาก็ฟังคุณ ดังนั้นจงใช้น้ำเสียงที่ไม่รุกไล่เลือกเวลาพูดให้เหมาะสม ใช้คำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีกับตัวเอง การทำให้อีกฝ่ายกลายมาเป็นคนสำคัญในบทสนทนา ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเขาก็อยากฟังทั้งนั้นกฎข้อที่20ไม่ว่าใครก็อยากให้คนอื่นชอบตัวเองทุกคนล้วนรู้สึกได้เหมือนกันว่าความชอบคนอื่นนั้นสะท้อนกลับไปกลับมาได้เหมือนภาพในกระจกตัวอย่างเช่นถ้ามีใครรู้สึกไม่ชอบหน้าคุณเอามากๆคุณก็จะรู้สึกไม่ชอบหน้าเขาเหมือนกันดังนั้นถ้ามีใครสักคนคิดว่าคุณชอบเขา เขาก็มักให้ความร่วมมือกับคุณ และถ้าทั้งคู่ชอบหน้ากันและกัน ก็จะเต็มใจให้ความร่วมมือกันมากขึ้น ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันจะง่ายอะไรขนาดนั้น ให้คุณลองนึกถึงใครสักคนที่คุณรู้จัก เอาคนที่มักจะเหม็นหน้าใครต่อใครไปทั่ว และก็ไม่ค่อยจะลงรอยกับใครง่ายๆด้วย ถ้าวันนี้คุณเกิดรู้ว่าคนคนนี้ชอบคุณมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษ แล้วบังเอิญว่า เขามาขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากคุณ คุณจะรู้สึกใจอ่อนและอยากช่วยเหลือเขาหรือเปล่า ถ้าคุณชอบใคร อีกฝ่ายจะรู้ได้เองว่าคุณชอบเขา แล้วกระบวนการของความชอบจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว และเมื่อคุณไม่ชอบหน้าใคร อีกฝ่ายก็จะรู้ได้เหมือนกันว่าคุณไม่ชอบเขา ดังนั้นเขาจึงไม่อยากช่วยเหลืออะไรคุณ
หรือถ้าจำเป็นต้องช่วยก็จะช่วยอย่างเสียมิได้ และถ้าคุณอยากให้คนอื่นชอบคุณ คุณจำเป็นต้องหาวิธีชอบหน้าคนนิสัยน่ารำคาญ หัวรั้น เห็นแล้วรู้สึกเกะกะขวางหูขวางตาให้ได้ วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราชอบคนที่เราเกลียดขี้หน้าได้ก็คือ อย่าไปพยายามฝืนใจตัวเองให้ชอบหน้าอีกฝ่ายทุกเรื่อง เพราะมันยากเกินไป แต่ให้เราพยายามมองหาอะไรบางอย่างในตัวเขาที่พอจะชอบได้บ้าง ถึงยังไงคนทั้งคนก็ต้องมีอะไรดีบ้าง ถ้าเรามองหาข้อดีของอีกฝ่ายได้เมื่อไหรอาจทำให้เราเลิกเกลียดขี้หน้าเขาได้ และเมื่อเรามองหาข้อดีไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเจอหลายๆอย่างทำให้พัฒนาไปเป็นความชอบอ่อนๆขึ้นมาได้ การรู้จักชมข้อดีของอีกฝ่ายด้วยใจจริงเป็นครั้งคราว เจอหน้ากันก็ยิ้มทักทายเขาก่อน ไม่นานเขาก็จะชอบเราได้เหมือนกัน กฎเหล่านี้เป็นหลักเกณฑ์บันดาลความราบรื่นให้ชีวิต มันจะทำให้คุณพูดในสิ่งที่ควรพูด ทำในสิ่งที่ควรทำ และรู้ว่าจะควบคุมสถานการณ์ให้อยู่มือได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้มีกฎทั้งหมด100ข้อ แต่ในคลิปนี้ยกมาเพียง20ข้อ หากคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติม สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายหนังสือทั่วไป หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ The Rule of People ครองใจคนได้ง่ายนิดเดียว ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ